ถือว่าแต้มบุญยังเหลือเพราะกดได้ลังละแค่100 กว่าบาทได้มาลังใหญ่10 หิ้ว 10,000 แผ่นเลยอะเป็นกระดาษทิชชู่ที่ผ่านการรับรองด้วยนะรหัส808เช็ดหน้าเช็ดมือเช็ดปากได้หมดเลยทั้งหนาทั้งนุ่มและซับน้ำได้ดีมากๆเลยอะตอนแรกที่กดมาก็คิดว่าหิ้วเล็กๆได้มาคือหิ้วใหญ่หิ้วหนา 1,000 แผ่นเลยอะแล้วลายคือทำถึงมากน่ารักสุดๆมีที่แขวนแถมมาให้ด้วยนะจะแขวนไว้ในห้องน้ำห้องครัวห้องนั่งเล่นได้หมดเลยล่าสุดป้าข้างบ้านมาถามขอพิกัดแล้วอะเพราะว่าแกเห็นตอนขนส่งยกลงอะมันลังใหญ่มากแล้วพอรู้ราคายิ่งอึ้งไปใหญ่เลยเพราะ100 กว่าบาทแต่จะบอกว่าราคาเนี้ยเป็นราคาเปิดตัวนะหมดโปรร้านก็จะปรับเป็นราคา299คือถ้าใครจะตุนอะรีบกดตุนเลยตะกร้าซ้ายมือปักไว้ให้แล้ว